ครับสวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาทำการบาย eMac Tiny Hawk S นะครับตัวนี้ครับกับวิทยุ Taranis X9D Plus 2019นะครับซึ่งเดิมผมได้บายเจ้า Tiny Hawk ตัวนี้ไว้กับ Taranis ตัวเก่าของผมซึ่งเป็น ACC ST D8 นะครับวันนี้เราก็จะมาบายเป็น ACC ST D16 เพราะว่าตัวนี้ไม่มี D8 แล้วเนาะเราก็มาเริ่มกันเลยครับก่อนอื่นเราต้องเข้าไปปรับในเบต้าไฟล์นิดนึงนะครับก็เสียบสาย Micro USB เข้าไปตรงลำ Tiny Hawk ของเราแล้วก็เสียบเข้าคอมครับลองดูสังเกตไฟสถานะก็จะติดสลับกันอย่างนี้นะฮะหลังจากนั้นก็เข้าไปที่เบต้าไฟล์เรานะครับคอนเนคเข้าไปครับหลังจากเข้ามาก็มาที่แท็บ configuration นะครับซึ่งเดิมตัวนี้จะเป็น FrSky_D นะครับก็ปรับให้มาเป็น FrSky_X ครับผมแล้วก็ Save and Reboot ไปครับพอ Reboot แล้วก็ทำการ Connect อีกครั้งหนึ่งฮะคราวนี้เราก็เข้าไปที่แท็บ CLI นะครับก็พิมพ์คำว่า by _RX นะครับแล้วก็ _SPI นะครับก็เคาะ Enter ไปครับหลังจากนั้นนะครับสังเกตที่ก่อนหน้านี้นะครับไฟทั้ง3สีจะติดสลับกันหมดนะครับก็คือไฟสีแดงสีน้ำเงินสีม่วงนะครับแต่ตอนนี้ไฟที่ติดค้างไว้ก็คือจะเป็นไฟสีน้ำเงินจะติดค้างไว้ตลอดแล้วก็จะมีไฟสีม่วงกระพริบนะฮะซึ่งตรงนี้ก็แปลว่าเข้าสู่โหมดการบายนะครับหรือจะลองไปดูกลับไปดูที่ CLI ของ Betaflight นะครับก็จะขึ้นว่า binding หลังจากนั้นเราก็จัดการกับวิทยุของเรานะครับตรงนี้ผมยังไม่ได้ตั้ง fail safe ไว้เนาะอันนี้ผมได้ทำการสร้างโมเดลไว้แล้วนะฮะก็คือเข้าไปที่ Tiny Hawk แล้วก็เลื่อนขึ้นมาจากข้างล่างเลยจะเร็วกว่าก็มาดูตรง internal RF เนี่ยนะครับแล้วก็ปรับจาก access นะครับคลิก1ครั้งนะครับเป็น ACC ST D16 นะครับเขาคลิกโอเคไปนะฮะแล้วก็เลื่อนมาที่ by นะครับคลิกไปที่ Channel 1-8 Telemetry on นะครับครับก็จะได้ยินเสียงบิ๊บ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 ของวิทยุนะฮะก็มันจะเข้าสู่โหมดการบายนะครับหลังจากนั้นเราก็ให้พิมพ์เซฟที่ CLI นะครับเข้าไปทำการเซฟเลยครับแล้วก็กด Enter ไปนะครับแล้วก็ปิดบายที่วิทยุนะครับสิ่งที่สังเกตเห็นได้ตอนนี้จะมีหลังจากขีดปริมาณบอกแบตเตอรี่ของตัววิทยุก็จะมีสัญญาณ RSI ของ eMac Tiny Hawk ปรากฏขึ้นมาแล้วนะครับก็คือขั้นตอนนี้ก็สำเร็จเรียบร้อยแล้วฮะสำหรับการบายหลังจากนี้เราก็จะลองเข้าไปเช็คกันดูใน Betaflight นะครับว่าสัญญาณได้เชื่อมต่อกันแล้วจริงหรือเปล่านะครับเราก็เข้ามาตรง Betaflight นะฮะก็คลิก Connect ไปเลยแล้วก็เข้ามาที่ Receiver นะครับก็ลองขยับสติ๊กดูครับก็จะเห็นว่าตอนนี้ระหว่างวิทยุเรานะครับกับตัวลำ eMac Tiny Hawk ครับก็จะเชื่อมต่อกันเรียบร้อยโดยผ่าน ACC ST D16 นะครับสำหรับการบายเจ้า Taranis กับ eMac Tiny Hawk ก็ขอจบไว้ตรงนี้นะฮะต่อไปเดี๋ยวจะมาเซตโหมดกันอีกครั้งหนึ่งครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ